อาบานเนมีมาเก็บใบอายาวาสกานะคะลาฟาโมซาอายาวาสกาเราก็จะรับสปิริตของจากัวนี่คือขวานด้ามแรกที่โยนลงมาจากเครื่องบินไปแน่นอนนี่ค่ะคือยาพิษที่ทาบนลูกดอกว้าวกินหมดแบบอย่างนี้เลยเหรอคะWhat are you doing? Harassing an animal? Hello? Hello? Look. เนี่ยก็คือเชือกเส้นเดียวเป็นชุดของเขานะคะ How do you feel when you have the rope on? It's a little bit uncomfortable. เช้านี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านบาเมโนเราเรียบร้อยนะหลังจากเดินทางมาเกือบ3 วันนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกับชามานหรือหมอผีประจำหมู่บ้านเนาะเพื่อทำการเหมือนล้างจิตวิญญาณอะไรต่างๆเหล่านี้ให้สะอาดนะคะมิ้นอยากจะเล่าเรื่องวารานี่ให้ฟังนิดนึงก่อนเนาะวารานี่เนี่ยเป็นเผ่าฮันเตอร์แกเทอร์นะคะซึ่งเขาก็จะอยู่ในบริเวณเขตป่าอเมซอนเนี่ยแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ปัจจุบันก็มีเหมือนโลกภายนอกพยายามมายุ่งกับเขาเยอะเพราะว่าในป่าอเมซอนเนี่ยมีน้ำมันแล้วก็มีแร่ธาตุเยอะถูกไหมคะมันก็เลยทำให้เกิดการแตกออกมาเป็นหลายกลุ่มโดยกลุ่มแรกเนี่ยก็คือเข้าร่วมกับบริษัทน้ำมันทำงานอยู่ในบริษัทนั้นเลยเปิดพื้นที่ให้นะคะกลุ่มที่2คือยังอยากรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมแต่ว่าก็ยังเปิดรับโลกภายนอกเนาะเขาก็เลยเลือกที่จะเหมือนเดินทางลึกเข้ามาอยู่ในป่าเพื่อรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมแล้วใครอยากจะมาเนี่ยก็เดินทางไกลมาหาเขาหน่อยนะคะส่วนกลุ่มที่3เนี่ยเป็นกลุ่มที่น่ากลัวหน่อยก็คือเป็นกลุ่มที่ไม่ยอมรับการคอนแทคจากโลกภายนอกเลยเห็นปุ๊บมองเป็นความอันตรายแล้วก็จะปาหอกปาอะไรออกมานะคะเราก็จะมาอยู่กับกลุ่มที่2เนาะคือกลุ่มที่รักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้แล้วก็พร้อมที่จะเปิดรับให้กับคนข้างนอกเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ค่ะโดยหมู่บ้านที่เราอยู่นี่เป็นหมู่บ้านที่อยู่ลึกที่สุดแล้วในป่าอเมซอนของเอกวาดอร์เวลาเราเดินทางมาที่แบบนี้นะคะวินบอกเลยว่าอย่าลืมนะคือประกันการเดินทางค่ะเพราะเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะอย่างที่รู้แล้วมินทำประกันเดินทางกับชับนะคะทำแบบรายปีก็คือเดินทางไม่จำกัดจำนวนครั้งไปที่ไหนก็ได้ครอบคลุมแทบทุกประเทศทั่วโลกแล้วก็ครอบคลุมแทบจะทุกกิจกรรมทั่วโลกเท่าที่เรานึกออกเลยนะคะโดยประกันการเดินทางของชับข้อดีคือเขาติดต่อได้24 ชั่วโมงคุ้มครองครบมากไม่ว่าจะเป็นอพยพเราจากพื้นที่บาดเจ็บทำคนบาดเจ็บกู้ภัยของโดนปล้นเครื่องบินแคนเซิลกระเป๋าไม่มาต่างๆเราเนี่ยเหมือนเรามีผู้ดูแล24 ชั่วโมงมันก็จะอุ่นใจมากๆนะคะก็เดินทางไปไหนเนี่ยอย่าลืมทำประกันการเดินทางด้วยนะมินก็แนะนำนะคะของชับ Travel Buddy เนาะใช้มา4 ปีแล้วชอบมากนะคะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปพบกับชามันหรือหมอผีประจำเผ่าวารานีกันค่ะนี่นะคะที่เห็นนะคะก็คือเป็นบ้านของพวกคนที่เขามาทำน้ำมันในนี้นะตรงนี้นะคะeso también ¿no? แล้วตรงนี้ก็จะมีสนามบินนะคะอยู่ตรงนี้ด้วยนะเป็นเหมือนทางลงสนามบินเนาะตอนนี้โดนทิ้งล้างแล้วนะคะเพราะว่าพวกทวดพวกปู่ของเขานะคะก็คือออกมาแล้วก็ฆ่าพวกคนมาขุดเจาะน้ำมันตายเป็น10เลยเขาก็เลยทิ้งแล้วก็ไปหมดเลยค่ะเหลือแต่เป็นซากๆไว้ตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในป่ากันนะไปอีเกอาเซโมสโอ้ยVamos a caminar por la selva a ver plantas medicinales. โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเดินเข้าป่าไปแล้วก็ไปหาพวกพืชสมุนไพรค่ะคุณบอกว่าอันนี้จะใช้สำหรับเหมือนมีดเลยนะคะสมัยก่อนที่ยังไม่ได้คอนแทคกับโลกภายนอกนะลองดูว่ามันก็แค่ No way ¿Sí ves?
Eso puedes cortar también. Antes del contacto usaba eso. เฮ้ย นี่คือมีดของคนสมัยก่อนที่จะมีมีดจริงๆนะคะ I wanna cut something ดูนะคะ มีดโบราณนะคะ ว้าว เนี่ย ดูดิ Yeah. Look Look at this, yeah. Oh my god Puede cortar Sí, Claro se que corta. El carne, el cuero duro del puerco, le corta eso. I keep it para avión Sí. El avión. Está muy resbaloso. Tienes que... Oh, madre mía Sí, está muy resbaloso. Mejor es más allá. Mejor aquí Sí. Bye bye Joe Joe's going to take the slippery one. No Y cuando es así hay que tener mucho cuidado alrededor. Puede venir jaguar. นี่นะคะคือ natural shampoo นะคะ Déjame lavar. Mira, ahí. Mira ahora. ว้าว ¿Ya? นี่นะคะเป็นแชมพูธรรมชาตินะคะ ว้าวโอ้ Sí. มันเป็นแบบเมือกๆค่ะ ก็คือเอาใบมานะคะถูเป็นฟองเสร็จปุ๊บก็คือจุ่มน้ำเนี่ยสระผมแล้วอ่ะ Ya puedes tomar, mira. เดี๋ยวจะดื่มก็ได้ Cuando vamos de cacería, a veces cargamos monos, puercos, se cansa. Entonces hay que tomar eso. Yeah Estaba muy limpia. Joe No. why not I don't want to have violent diarrhea. เขาดื่มน้ำที่นี่ได้นะคะ แต่เราน่าจะดื่มไม่ได้ เพราะว่าจากพื้นที่ต่างกันแบคทีเรียในท้องไม่เหมือนกัน อย่างมิ้นมาอย่างมิ้นก็จะไม่ค่อยดื่มน้ำแบบจากลำธารอยู่เท่าไหร่ก็คือ แนะนำให้ดื่มน้ำที่ต้มแล้ว เพราะว่ามันก็คือฆ่าแบคทีเรียประจำถิ่นของเขา เขาบอกว่าเขาหิวน้ำเขาจะดื่มน้ำซะหน่อยนะคะ Ya. Ah. อ้าวว้าว Mm. อืม ¿Sí? Agua muy pura, natural. muy fresca Ajá. un poco como dulce Sí. อืม Ya. มาใช้ Ya. Oh, wow. it's like sweet It is, yeah, a little bit Wow. planty. Tastes a bit, Yeah. Ya. น้ำหวานมากๆเลยค่ะ ว้าว แล้วคือตอนนี้ที่ได้ยินเสียงนะคะ คือฝนตกนะ แต่ว่ามันจะบอกเรื่องน่ารู้ของป่าอเมซอนไว้นะคะ Siente el sabor. ป่าอเมซอนเนี่ยมันทึบมาก จนกระทั่งฝนเนี่ยนะ ถ้าตกนะคะ ใช้เวลา10 นาทีกว่าจะถึงพื้นนะ นี่ก็คือฝนตกอยู่แต่ว่าเราก็ไม่มีฝนลงมาที่หัวเลยเห็นไหมคะ มีแต่ความชื้น เราจะเห็นได้เลยว่าเวลาเขาเดินในป่าเนี่ยเหมือนเขาเดินอยู่สวนหลังบ้านตัวเองนะคะที่เป็นแบบนี้เพราะว่าสำหรับชาววานานี่เนี่ยป่าเนี่ยก็คือโลกทั้งใบของเขาโดยเขาจะมีศัพท์คำหนึ่งที่เรียกป่าว่าโอเม่นะคะนอกจากแปลว่าป่าแล้วก็คือแปลว่าโลกทั้งใบด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็เกิดแล้วก็เติบโตอยู่ในป่าอเมซอนแห่งนี้เนาะโอ้นี่คือต้นที่เอามาทำลูกดอกนะคะ Métale allá. เวลาเรามาจากที่อื่นนะเข้ามาที่นี่ก็ต้องใส่อันนี้เอาไว้นะเพราะมันแปลว่าเราแบบมาดีนะเป็นแบบมงกุฎแห่งความเป็นมิตรนะคะโจปา Looks good. เย่โคโรนาเดอามิสตาดเนี่ยมินมีแล้วนะคะ What is that? Mira. Wow Prueba. Prueba cómo Coma, hormiga. ¿Cómo? Coma, es muy dulce, muy... tiene ácido. What? How do you know that there's an ant here? ¿Cómo sabe que hay
Onmikazaki. Sí, hay bastante. Mira, mira. Okay. Mira, ese medio gruesito, ahí viven, tienen casa. อ้าวดูดิคะโอ้โหเราแต่มดเต้น No, hay มัน que ไม่ comer. กัดด้วยนะ Mm. Oh my goodness โอเคโอ้กินมดแบบอย่างนี้เลยเหรอคะโอ้คืออะไรก็มาสิ Ya, toma, Mira. toma, coge. Miss no เนี่ยค่ะเราจะกินมดกันนะคะ Do it together Okay 1 2 3 Sweet and sour Voy a ver mucha hormiga aquí. It's so sour ปลายลิ้นนี่คือแบบเปรี้ยวจิบๆเลยนะคะ What's the white stuff in there? Is it like maggot? Ese es una cría. Ah, eggs. How is it? It's quite fruity, right? I know Cansado, muy lejos cargando, tiene que comer eso. para Sí, energía vamos a ver. ไม่ตื่นได้ไงอะเปรี้ยวจี๊ดเลยแบบอย่างเงี้ยตื่น I like it What are you doing harassing an animal นี่นะคะคือเจ้าตาปีนะคะโกโมเซยามะ Tite. ติเตนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงของที่นี่นะคะติเตเบบี้ฮัลโหลฮัลโหลว้าว here we go Joe oh my god no let him go put him down parece como tomate pero no ¿cómo se llama? Chonta. ช่อนตาเนี่ยเรียกว่าช่อนตานะคะก่อนเราจะไปหาชามันนะคะเราก็มาแวะที่บ้านกลางสักนิดหนึ่งดูว่าเขาทำอะไรมันเหมือนมันเป็นมันหวานที่ไม่หวานนะคะเขาต้มแล้วนะคะพอเขาต้มเสร็จแล้วนะเขาก็จะเอามาทุบเนาะพอทุบเสร็จละเอียดผู้หญิงก็จะเอามาเคี้ยวแล้วก็ขายพอเขาเคี้ยวเราก็ทิ้งไว้ 2-3 วันนะคะ ก็มาผสมน้ำอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นเหมือนแอลกอฮอล์ค่ะ ¿Ya? ย่า Entonces, hay que tomar ese es bueno. Para la Ajá. cacería es bueno. ว้าวแอลกอฮอล์ Está rico. A ver 1 2 3 4, 5, 6, 7. ว้าวระหว่างที่เราถ่ายอยู่โจก็คือ เอาอีกแล้วเรากำลังเดินมาเก็บใบอายาวาสกานะคะ เพื่อเอาไปให้ชามันทำพิธีค่ะ Esta es la hoja de ayahuasca. โอ้สิ Sí. esta es La hoja. famosa ayahuasca Sí, famosa ayahuasca. เพิ่งเคยเห็นจริงๆ ครั้งแรกนะคะ Esta hoja de ayahuasca es para limpiar mal espíritu también, ¿sí? Para tener suerte. Eso no también usamos para cacería. ¿Mm? Masticar. ¿ya? Eso Y luego mañana te da buena energía, buena fuerza. อ๋อ Mm. แล้วเขาเล่าให้ฟังอีกว่าคือการเคี้ยวใบเนี้ยมัน ทำให้ฟันผุเร็วเนาะก็เวลากินอะไรแข็งๆก็จะฟันร่วงญาติเขาหลายๆคนก็ไม่เหลือฟันแล้วค่ะนั่นแหละค่ะเราไล่ใบมาครบแล้วนะคะ เราจะเดินไปคืออายาวาสกาเนี่ยถ้าใครไม่เคยได้ยินนะก็จะเป็นใบหนึ่งที่ในเผ่าเกชัวเนี่ยนะคะหรือแถวอันเดสเนี่ยเขาก็จะใช้ออกมาทำพิธีในการทำเครื่องดื่มผสมหลายๆอย่างแล้วก็ชามันดื่มปุ๊บแล้วก็จะเหมือนเห็นแบบพระแม่มาตอบคำถามให้กับชีวิตอะไรคือแต่ละคนก็จะเห็นภาพไม่เหมือนกันนะเป็นเหมือน hallucinate drugs นะ Nunca he podido dominar Sitoni cuerpo Sitoni. Nunca.
si tu ni espiritu si tu ni cuida invitida. แต่ว่าในวัฒนธรรมของวารานีนะคะก็จะใช้แค่เหมือนเป่าเท่านั้นจะไม่ได้มีการดื่มเลยค่ะก็ใบเดียวกันต่างวัฒนธรรมก็ใช้ต่างกันนะคะไปเราเดินไปโอ้โหดูแก๊งข้างหน้าสิคะอาบันเนมี do you hold hand Espera, que me. อาบันเนมี Evan, niña. อาบันเนมีอะเขาเป็นภรรยาของชามันนะคะ¿Cuántos tienes de chamán? Ella tiene casi 95 años. Oh, 96 years old. Sí, Kemperi, el chamán, tiene 120 años. 120 años. Sí. He's still walking. Está caminando muy fuerte, ¿no? Sí, porque la hija que es como tercera, la hija no puede caminar. Oh, Ella es más fuerte que la hija. yeah. บ้านของชามันนะคะ ¿Cuántos años tiene? Actualmente ellos no saben año, día de nacimiento. Solamente dijeron temporada de chonta, de yuca. Sí, él conecta con jaguar, él conversa con jaguar. Sí. Lo que a la persona, yo lo que le curo, el espíritu de él ya dice que ya llega al... Okay, Sí. okay. ¿Ya? Ya. Muchas gracias. ¿Cómo se dice? Guapo. Guaponi. So how is it? So cleansing. Yeah, it's very therapeutic. Therapeutic. Have like bad dreams or anything? No, but a little bit of bad sleep in the jungle. Worried about what's going to come into the bed. Now no more. No more. You're Sleep good tonight. protected. Yeah. Exactly. We've got the spirit of jaguar. Yeah. Yeah. True. เมื่อกี้นะคะก็เล่าให้ฟังว่าจริงแล้วสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ไก่เรายังเด็กเนี่ยนะคะก็จะมีคนมาหาชามันเนี่ยเยอะมากๆวันละ30-40 คนนะเพื่อจะมารักษาพวกอาการโรคต่างๆเช่นแบบเดินไม่ได้ป่วยเหมือนหรือไม่ก็แบบเหมือนฝันร้ายพลังงานไม่ดีอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะเขาก็จะมาที่นี่กันนะแต่ว่าตอนนี้ก็จะยากนิดนึงเพราะว่าชามันของเราก็120 กว่าปีแล้วก็ลุกเดินยากนิดหน่อยนะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปหาฟูตูโรชามันก็คือคนที่จะเป็นชามันคนต่อไปค่ะซึ่งเราต้องนั่งเรือไปหาเขาค่ะเพราะว่าเขาอยู่แบบปลีกวิเวกออกไปไกลนะGracias.นั่งเรือมาถึงบ้านของชามันคนต่อไปนะคะ Vamos, pase. Mira, mírate, va, una de Hola. Puede pasar. ¿Ya? Él es futuro chamán, va a ser futuro chamán. Hi. บุรุษ เขา también. บอกว่าเขาจะร้องเพลงให้นะคะ
¿Qué poner? Voy a poner. ใช่ ¿Cómo te llamas, nombre? เมนตา No, menta. Menta, ¿cómo poner? Menta. เมนตา Yo. โจ Yo. Yo, ¿cómo poner? Yo. Yo. Ya. Juane. วานี่ nice to meet you Chào anh tiên, rồi lại ai không anh tiên, bạn làm nên ai không anh tiên. Bạn đã đâu anh tiên, quả đi bên kia chơi bên, quả đi bên kia chơi bên, quả kia chơi bên, quả đi bên kia chơi bên, quả đi bên kia chơi bên, đâu có tâm đi, đâu tâm đi ơi. Anh đưa là nhận ở đây. Đưa là nhận ở đây mà. Es el canto de bienvenida. Đưa ra đi mau nhận ở đây mà. it's like a song to like welcome people Él dice Đưa ra que đi mau nhận ở đây mà. yo vivo en medio de la selva y ustedes vienen como mis hermanos o mis tíos, ¿ya? Entonces yo viví aquí desde muy pequeño y mis padres murieron en la guerra cuando lucharon con la petrolera. Sí. Entonces nosotros con esta generación, mira, esa es mi casa. This is a beautiful song it's beautiful เนี่ยเขากำลังจะโชว์การทำลูกดอกอาบยาพิษนะคะ Oh so eso es veneno Sí, veneno. ¿Viste? Olor. a ver กลิ่นเหมือนเฉาก๊วยนะคะสีก็เหมือนเฉาก๊วยด้วย Can I see on the hand? Can I put my finger in or am I gonna die? Que puede poner en su dedo. Sí, claro. ¿Así? Sí. ¿No voy a morir? Sí. ไม่ตายนะคะ No puedes meter ล en อง el agua, solamente coge así en la โอ mano. เค just don't put in my mouth okay เป็นแน่นอนนี่ค่ะ คือยาพิษที่ทาบนลูกดอกที่เราจะเอาไปล่าสัตว์วันพรุ่งนี้นะคะทำมาจากเถาวัลย์นะคะแล้วเขาก็เอาทำวิธีหลายอย่างมาเนี่ยพอมันเป็นน้ำอย่างนี้แล้วนะคะมาเผาไฟแล้วก็เดี๋ยวเอาเนี่ยจุ่มเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นยาพิษค่ะตอนแรกนึกว่าจุ่มปุ๊บแล้วเสร็จปั๊บค่ะ ไม่ค่ะ นี่คือมันค่อยๆจุ่มค่อยๆเกลี่ยค่อยๆจุ่มค่อยๆเกลี่ยค่ะทุกคน Toma nada más, mira. โอ้โหเกียนเตโลนเส้นเนี่ย Yo aprendí desde muy chiquito con mi abuelo. ว้าว Ese Martín, ya veo que ¿Qué es eso? tiene dardos, Ok. tiene que curar el cuello. ส่วนนี้นะคะที่เห็นนะ มันจะมีพิษนะคะ ก็คือสามารถฆ่าลิงได้เลยนะ ก็ถ้าโดนคนก็คือปวดเลยค่ะ แต่ถ้าโดนลิงก็คือ15 นาทีก็คือลิงตาย ว้าว massive Mira, mira, vaya, vaya. โอเคจะใส่เข้าไปข้างล่างเป่านะคะ เต็มเป่านะคะ เอาละเอาละ ข้าวอ่ะเขาบอกว่าลูกศรออกไปแล้วเมื่อกี้ ไม่เห็นอะไรเลย แล้วเรากำลังจะลองฝึกหัดการล่าลิงนะคะเพราะพรุ่งนี้เราจะออกไปกับนักล่าของเขานะคะ Instructor Miñigua. I know I can That's why Ven, ven, ven. Yeah you went ได้ได้ได้ See Sí. Oh Bueno. you went No puedo coger mono คือหนักมากๆเลยนะ Oh my god ¿Cuántos años tienen para empezar a cazar? Desde 12, 13 años ya soy cazador. ว้าว เดี๋ยวโจจะลองนะคะ Vaya, ven. Ya. Okay, here we go. Oh my goodness. Sí. นี่ถามเขาว่าทำไมผมถึงเป็นแบบนี้ Cuando นะ se คะ van a una parte de fiesta dice que siempre tenían cortado เขาบอก para ว่าต้อ ser งตัด guapos. นะคะ เพื่อให้แบบดูหล่อนะคะ
ก็จะเป็นแบบนี้เลย Antes de contacto usaban el concha. อ๋อ concha para cortar Sí, con la concha. Ponían la tabla aquí y ว้าว การแต่งตัววาระนี่คือเจาะหูขยายหู แล้วก็ไม่ใส่อะไรเลยนอกจากเชือก1 เส้นค่ะ ประมาณนี้ How do you feel when you have the rope on? It's a little bit uncomfortable, Yeah, does it hurt? a little bit, Yeah. but it's better when it's inside 'cause it's so hot, so you can just like be natural. Okay. Yeah, I'm ready for hunting now. Tomorrow for tomorrow I'm hunting. in the zone. I'm done. Finished my hunting. Clothes back on. I thought you're gonna go hunting with that. No mosquitoes will kill me. นี่นะนี่คือขวานด้ามแรกที่หล่นมาจากฟ้านะคะ ที่โยนลงมา บอกว่าสมัยก่อนมันถึงนี่เลย แต่ตอนนี้ก็คือใช้มานานแล้ว ขวานอายุ70 กว่าปี ที่ถูกโยนลงมาจากเครื่องบิน So investigating it 67-year-old axe from the sky. I know The axe from heaven. Vino primero día, un avión. Después de 3 días vinieron 2 veces seguidos. Y Okay dice que vamos a botar más cosas. Y ver el cuchillo, hacha para ella era muy importante, muy como tesoro. เหมือนนึกภาพเราอยู่บ้านเราอยู่ดีแล้วก็มีคนนั่งอะไรแปลกๆมาอาจจะจานบินที่เราไม่เคยรู้จักแล้วก็ประกาศว่าเรามาดีนะแล้วก็โยนของลงมาเราเปิดมาแล้วแบบอีหยังวะอย่างเงี้ยเป็นการคอนแทคที่ประหลาดมากนะแต่มันก็การคอนแทคครั้งแรกนะคะเริ่มต้นในปี1956ค่ะทุกคนซึ่งก็คือแค่70 ปีที่แล้วเองค่ะ70 Entonces para él ¿qué es la cosa más importante en la vida? Compañía pues ponen baby de ahí va man nay em wa gande ahora nay me wala wala man ya ben man ba man yo de ahí va ina em nga na ni como ne pin man em nga bi ya wala da ba bi ya ni man nga ga compañía ya ga ni ma ga ni me de ahí man de man nga ga ni ya ni de ni ma ni ya na man chen ki pe ga ni ma gande chen man anga ni ga man ¿Qué te hace feliz? que bueno ponga que bota ni como le acá tentate muri chẳng bay mà áo em bông gì mình bông này nên là cái này có cái mình chẳng bay bông này cái này nhưng mà ai đây này cái mình này cái pin tay cái bút này tay cái này bút này cái như mình bông này muri tụi mình kiếm mà ai cái kiếm bị mình làm này muri mẹ làm việc không được nhưng mẹ ăn cái mình bông này ăn như vậy chứ này Amén. Ah, Ya, sí. ¿Y tienes algo para decir? Bueno, nosotros como jóvenes, actualmente yo siempre he criado con mis abuelos, con mi abuela. Y desde muy pequeño he aprendido los consejos que nos ha enseñado mi abuelo. Ustedes cuando quedan solamente jóvenes, ustedes tienen que cuidar la selva como ellos cuidaron. Entonces ellos lucharon, nosotros ahora actualmente el contacto fue evolucionando rapidito. Entonces nosotros como jóvenes queremos cuidar la selva para que vean así intactos. Porque nosotros ahora actualmente estamos trabajando en turismo, el turismo nos impulsa mucho a cuidar la selva, cultura, el idioma. Si ustedes no hubieran sido el turismo, fácilmente podía terminar el idioma. Sí, todavía tenemos cultura viva aquí en Bameno. ¿Sí? Por eso nosotros siempre estamos hablando de la cultura, de la selva, que las petroleras no vengan a explotar, porque si vienen las petroleras ya se adueña ese territorio de ellos. Sí, por eso mis abuelos lucharon ese territorio que está viendo ahorita, dejaron así, de selva virgen. Sí. Muchas gracias. Sí, ustedes quieren conocer a mi familia, bienvenido. Siga experimentando. Muy bien.